สวัสดีครับผมสกายนะครับ คลิปนี้นี่ผมก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณลูเน่นะครับโดยการสมัครสมาชิกแบบสมทบทุน4ไม้นะครับแล้วผมก็จะมาวาดคาแรคเตอร์ตัวนี้ครับนิชิกินิชิโอะจากเรื่องโตเกียวกูรีนะครับซึ่งเห็นว่าเป็นพลังกูแบบอสรพิษด้วยนะครับมาจัดกันเลยครับโดยการวาดทรงกลมนะครับมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกแนวนอนคือเส้นตานะครับแล้วก็วาดโครงหน้าเลยนะครับมีแก้มซ้ายแก้มขวาห่างจากเส้นตรงกลางตรงนี้ครับที่เป็นเส้นจมูกนะครับให้มันเท่าๆกันนะครับหน้าเราจะได้เบี้ยวน้อยที่สุดนั่นเองผมจะวาดให้หัวมันเอียงๆนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้สำหรับคาแรคเตอร์ตัวนี้นี่มันจะมีลักษณะท่าทางที่เหมือนกับแบบเป็นจิตหน่อยๆดูเป็นตัวโกงจริงๆน่าจะเป็นตัวโกงด้วยซ้ำนะ ดูท่าทางแล้วเหมือนตัวโกงเลยที่สำคัญใช้อสรพิษด้วยใช้พลังพิษอันนี้ก็จะเป็นตาของเขานะตาเขาก็จะแบบตอนนี้ก็จะทำท่าโตๆหน่อยนะทำแบบตาแบบจิตๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันเป็นท่าที่ใช้พลังกูเลยนะตามันจะแบบออกดำๆเลยนี่แล้วนี่คือจมูกแล้วก็ปากก็แบบแสยะยิ้มแบบกว้างๆหน่อยให้มันดูแบบมีความเป็นจิตนิดเนี่ยโอเคดูครับโอ้โหส่วนตาอีกข้างหนึ่งยังไม่วาดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะวาดมือให้มาแบบเหมือนกับจับตรงแว่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแว่นนะเขาใส่แว่นด้วยนี่วาดไปคร่าวๆนะเดี๋ยววาดหมดแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งลบอีก ฉะนั้นก็ว่างๆไว้ก่อนแล้วนี่คือเส้นหน้าผากนะครับแล้วนี่คือเส้นโค้งของหัวมี2เส้นนี้ทำให้วาดทรงผมด้านหน้ากับด้านข้างได้ง่ายขึ้นนะแต่ถ้าชำนาญแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องวาดก็ได้นะครับอันนี้คือผมวาดให้ดูเลยเวลาจะขึ้นโครงหากเราขึ้นโครงได้การวาดรูปก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับก็ฝึกเอาไว้นะแบบนี้เลยส่วนทรงผมนี่ก็แบบคือซอยๆเป็นก้อนๆก่อนนะไม่จำเป็นต้องแบบซอยยีกเลยเนี่ยซอยเป็นโครงก้อนๆจัดทรงก่อนแบบจัดทรงรูปร่างดูก่อนแล้วก็นี่คือโครงของหัวนะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงอีกชั้นหนึ่งให้มันอยู่เหนือกับเส้นหัวไปนะครับทรงผมเราจะได้ไม่ดูติดหนังหัวนะครับนี่ทรงผมมันก็จะบานๆแบบตูดเป็ดนะเนี่ยทรงตูดเป็ดถ้าแบบไว้ทรงผมแล้วไว้ผมแล้วไม่ยอมตัดผมนะมันก็จะเป็นตูดมันก็จะงอยหงอยๆอย่างเงี้ย เป็นทรงตูดเป็ดอันนี้ผมนี่ก็ตูดเป็ดประจำเลยนะครับเนี่ยไม่ค่อยได้ไปตัดร้านตัดผมอะ เนี่ยทรงประมาณนี้เนี่ยโอเคการวาดรูปนี่ก็จะเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในงานอดิเรกที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะจริงๆผมโคตรชอบเลยวาดรูปเพราะว่าผมค่อนข้างจะบ้านะ เพราะว่าการวาดรูปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสนุกกับจินตนาการของตัวเองคือส่วนใหญ่นี่คือผมตอนเด็กๆผมมักจะอยู่คนเดียวนะเล่นคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบว่างๆก็นั่งวาดรูปเล่นแล้วพอยิ่งวาดก็ยิ่งบ้านะเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมติดนะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าผมชอบอะไรมากที่สุดนะแบบทำแล้วแทบไม่เบื่อเลยก็คือวาดรูปนี่เองนะก็คือมันวาดได้เรื่อยๆเพราะว่าผมไม่ค่อยมีอคติกับการวาดรูปแบบวาดนานๆแล้วก็แบบต้องวาดสวยเสมอเพราะว่าผมเป็นค่อนข้างจะลวกผมจะวาดแบบเน้นเร็วๆแล้วก็วาดทีๆแล้วก็วาดหลายตัวนะมันก็เลยเบื่อค่อนข้างยากเนี่ยอันนี้คือจะเป็นนิ้วนะครับเนี่ยมาบางตาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนี่คือการร่างโครงนะนี่การวาดรูปของผมประสบการณ์มันมักมาจากการที่เราวาดถี่นะผมค่อนข้างวาดถี่มากเนี่ยวาดแบบปื๊ดๆไปเลยเนี่ยผมพยายามวาดให้มันลักษณะมันดูแบบเป็นธรรมชาตินั่นคือมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับถ้าเราเป๊ะๆบางครั้งที่หลายคนมักจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันวาดแล้วแบบเส้นเดียวแล้วมันไม่โดนใจอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแข็งทื่อไงครับการที่เราวาดแล้วมันออกดูแข็งทื่อเนี่ยแหละมันทำให้แบบวาดกี่ทีก็ไม่รู้สึกสวยมันรู้สึกไม่ใช่บางครั้งผมก็เป็นนะถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะบางทีก็ตัดแล้วไม่ใช่แต่บางครั้งก็ต้องปลงนะคือเราวาดไปแล้วก็ต้องแล้วกันไปนะ
เพราะเราจะมานั่งยึดติดไม่ได้ครับการวาดรูปนี่เราไม่จำเป็นต้องยึดติดนะเราสามารถที่จะวาดภาพซ้ำๆใหม่ๆได้เสมอนะอันนี้พลาดไปก็ไปวาดคราวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเราจะย้ำคิดย้ำทำนะไอการย้ำคิดย้ำทำเนี่ยมันข้อดีคือโอเคมันละเอียดนะแต่ข้อเสียของมันอ่ะมันคือมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเครียดอ่ะมันจะเกิดภาวะเครียดสะสมอ่ะมนุษย์เราส่วนใหญ่มันจะค่อยๆเครียดวันละนิดวันละนิดวันละนิดถ้าเราสะสมความเครียดนี้มากๆเข้าสักวันก็จะระเบิดนะแล้วมันก็จะเกิดอาการที่แบบเขาเรียกว่าเบิร์นเอาท์อ่ะคือเบื่อช็อตไปดื้อเลยอ่ะแล้วกว่าจะขึ้นมาใหม่นะสักพักก็ช็อตต่ออย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยแบบไฟช็อตไปช็อตมาสิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันช็อตก็คือนี่ครับการวาดรูปมันไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันสวยเสมอไปนะเราต้องวาดรูปแบบที่มันให้สวยระดับหนึ่งเป็นธรรมชาติแล้วก็วาดเร็วๆนะหากทำได้แล้วการวาดรูปนี่จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะสนุกอ่ะเพราะเราจะวาดได้หลากหลายแล้วก็ไม่ซ้ำซากนะเพราะว่าวาดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะสำหรับตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยอันนี้ผมก็วาดราวๆครึ่งชั่วโมงนะค่อยๆวาดไปเนี่ยเติมฟันไปแล้วคอยมาดูซิว่าเราวาดตรงไหนแล้วรู้สึกมันไม่สวยแล้วมันดูแล้วมันไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไว้แก้ในคราวต่อไปนะเนี่ยไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราด้วยนะว่าวันนี้หรือวันนู้นเรามีอารมณ์ไหมอะไรเงี้ยบางทีก็วาดแล้วก็คึกนะ แต่ถ้ายังมีแบบมีคนมาวุ่นวายอ่ะตอนที่เรากำลังวาดรูปอันเนี้ยอารมณ์มันอาจจะแบบไม่ได้อ่ะแต่ถ้าวันไหนที่เรานิ่งๆอ่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าแบบมันจะต้องวาดแล้วอย่างเงี้ยมันจะพอวาดแรกๆอาจจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าจะวาดอะไรดีนะแต่พอวาดไปวาดมามันเริ่มบ้าครับคือผมฝึกโดยการที่แบบวาดทุกตัวจะมาตัวเอกตัวเดียวไม่ได้นะต้องมาให้ครบตี้นะเหมือนกับสะสมโมเดลอ่ะเราสะสมตัวเดียวมันก็ไม่มีเพื่อนครับมันก็ต้องเรียกเพื่อนนะอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะผมก็จะเรียกเพื่อน ตัวไหนที่ผมชอบแล้วผมติดใจนะผมจะวาดยาวเลยพอมันวาดยาวแล้วมันอารมณ์มันได้ไม่รู้เพื่อนๆจะรู้สึกหรือเปล่านะผมเป็นแบบนี้ว่ะเนี่ยมันวาดแล้วต้องวาดให้ครบนะพอวาดแล้วครบแล้วมันรู้สึกว่ามันเฟี้ยวอ่ะเนี่ยสำหรับไอตัวนิชิกิอันนี้นี่ก็จะแบบลวดลายไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคือมันใส่เสื้อแบบเสื้อธรรมดามากๆอ่ะเนี่ยก็จะมีรอยยับเนี่ยผมก็ติ๊กถูกไปครับรอยยับผมอะเนี่ยติ๊กถูกงอหงอยเนี่ยประมาณเนี้ยอาจจะยับไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าผมไม่เคยฝึกวาดรอยยับนะผมก็จะยับอย่างนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยปุ๊บเสร็จโอเคเนี่ยมันมีลายเส้นหนึ่งออกมาเนี่ยแค่เนี้ยรอยยับตรงจักรแล้ตรงท้องมั่งอันเนี้ยเติมให้นิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ยแค่นี้เราก็ได้ละเสื้อเชิ้ตไอตัวนี้ดูก็ท่าทางน่าจะเก่งนะดูดิโหแบบเนี่ยเติมรอยยับไปเนี่ยขีดไปแรกๆอาจจะรู้สึกว่ากูจะรับยับยังไงนะหลังๆถ้าเพื่อนๆชำนาญก็จะยับแบบผมเลยนะคือลองขีดดูนะพอขีดไปขีดมาให้เน้นเฉพาะไอ้ขีดไอ้ตรงที่เป็นข้อพับอ่ะมันก็จะได้รอยยับที่ค่อนข้างแบบโอ้โหแบบสมูทเลยอ่ะเนี่ยมันอาจจะดูแบบแข็งขืนหน่อยนะแต่พอเราลากไปลากมาเดี๋ยวมันก็สวยของมันเองอ่ะอย่าไปยึดติดครับการวาดรูปหรืองานศิลปะเขาห้ามยึดติดนะถ้ายึดติดแล้วความคิดสร้างสรรค์จะไม่เกิดนะความคิดสร้างสรรค์จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีจินตนาการเท่านั้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องฝึกสร้างจินตนาการสร้างโลกของเราขึ้นมานะอาจจะดูเหมือนไร้สาระนะแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์น่ะมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแล้วมันทำให้เรามีพลังงานบวกมากกว่าคนทั่วไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากางเกงอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละเป็นกางเกงยีนธรรมดาง่ายๆเนี่ยวัดเป้าหน่อยเนี่ยเป้าก็ตุงนิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็รอยลายแล้วก็รอยยับกระเป๋ากางเกงนี่ใส่ไปเนี่ยประมาณเนี้ยผิดถูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปแก้ทีหลังผมก็จำไม่ได้แล้วว่าลายอะไร เนี่ยประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวเรามาวาดพลังกูของนิชิโอะกันนะครับนิชิโอะโอเคเนี่ยตรงนี้มันจะคล้ายๆกับหางแมงป่องอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย
ฟืบยาวมาต่อข้างหลังแล้วก็พันที่ขาคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอ้โหเฮ้ยตัวนี้นี่ดูไปประมาณนี่เฮ้ยผมว่ามันก็ดูเท่นะเนี่ยดูดิเฟี้ยวใช้ได้ว่ะพลังกูสายอสรพิษเดือดด้วยสีไลท์บูเพิ่มความดิบเถื่อนทวีคูณด้วยพลัสเซียนบูปาดบัดยับเพื่อให้ไม่น่าดูจิตนิดๆเพิ่มคีย์เบสอัดไปอีกชั้นรู้สึกว่าเริ่มจะดูเป็นคนคลั่งชามะนาวสาดเอาเลยลงไปยิ่งดูโดดเด่นขึ้นอีกจังหวะละเลงบาวอีกเลเยอร์เสริมความดิบเถื่อนให้เพิ่มขึ้นสายตานิชิโอะดูคมเข้มด้วยเรดสดลายง่ายๆด้วยสีโครมเยลโล่เงาปลาเถื่อนแต้มรั่วๆใช้ซิลเวอร์เกรย์ไม่ได้เป็นเกย์ชุดเสื้อสีหมองมนด้วยไลแลกเว้นไฮไลท์ขาวด้วยจะได้ประหยัดสีกางเกงละเลงซิลเวอร์บางๆก็พอเพราะว่ามันเปลืองสีอะโฉลมแซนให้ชุ่มรู้สึกผสมจนเป็นสีอะไรแล้วก็ไม่รู้ลวดลายผมใช้เวนไดบาวเพราะว่าสีดำมันเหลือนห้อยแต้มดำนิดนึงเสริมพลังปีศาจพลังกูโอ้โหอย่างเท่เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย